ลางคนเฮ็ดในน้อยก็ได้หลายแต่เฮาเฮ็ดสิตายสุดท้ายยังขาดเคินสู้งานหนักทุกวันบ่มานเงินเส้นทางเดินมานแต่ใจลาลอยลอตเตอรี่ก็คือจังซื้อทุกงวดงานบุญงานบวชกินทานกับไปซอยศาสตร์ก่อนเฮ็ดบาปยังไว้